สามารถปลูกกระดูกคนภายนอกร่างกายมนุษย์ได้หรือไม่คำตอบในอนาคตอันใกล้อาจเป็นได้แต่ก่อนที่เราจะสามารถเข้าใจว่ามันเป็นไปได้อย่างไรเราจำเป็นต้องพิจารณาว่ากระดูกเติบโตตามธรรมชาติในร่างกายได้อย่างไรกระดูกส่วนใหญ่เริ่มต้นในตัวอ่อนที่เติบโตโดยเป็นกระดูกอ่อนที่อ่อนนุ่มและยืดหยุ่นเซลล์สร้างกระดูกทดแทนกระดูกอ่อนด้วยโครงแร่ที่มีลักษณะเป็นฟองน้ำที่ทำจากธาตุอย่างแคลเซียมและฟอสเฟตโครงสร้างนี้แข็งขึ้นเป็นออสซิโอบลาสต์ซึ่งเป็นเซลล์เฉพาะในการสร้างกระดูกมันสะสมแร่ธาตุทำให้กระดูกมีความแข็งแรงขณะที่โครงสร้างคล้ายตาข่ายไม่ได้ทำจากเซลล์ที่มีชีวิตเครือข่ายของเส้นเลือดเส้นประสาทและเนื้อเยื่อที่มีชีวิตอื่นๆเติบโตผ่านช่องทางและเส้นทางพิเศษและในช่วงของการเจริญเติบโตกองทัพของออสซิโอบลาสต์เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับโครงกระดูกที่ปกป้องอวัยวะของเราทำให้เราเคลื่อนไหวสร้างเม็ดเลือดและอื่นๆได้แต่กระบวนการเริ่มต้นในการสร้างเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงและทำงานได้ถ้าคุณเอากระดูกที่สร้างโดยวิธีนี้มาติดเข้ากับกล้ามเนื้อและพยายามใช้มันในการยกของหนักๆกระดูกอาจจะหักเพราะความตึงเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพวกเราตามปกติเพราะว่าเซลล์ของเราเสริมความแข็งแรงอย่างต่อเนื่องและสร้างกระดูกที่ใดก็ตามที่พวกมันถูกใช้หลักการที่เราเรียกมันว่ากฎของวอลฟ์อย่างไรก็ดีส่วนประกอบของกระดูกเป็นแหล่งที่มีอยู่อย่างจำกัดและกระดูกที่เสริมขึ้นใหม่สามารถถูกสร้างขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีส่วนประกอบอยู่เพียงพอเท่านั้นโชคดีที่ออสซิโอบลาสต์ผู้สร้างกระดูกมีฝ่ายตรงข้ามที่มีชื่อว่าออสซิโอคลาสต์ผู้รีไซเคิลออสซิโอคลาสต์ทำลายโครงแร่ที่ไม่เป็นที่ต้องการโดยใช้กรดและเอนไซม์ดังนั้นออสซิโอบลาสต์สามารถที่จะเติมส่วนประกอบได้อีกหนึ่งในเหตุผลที่นักบินอวกาศต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอเมื่ออยู่ในวงโคจรก็เพราะขาดความตึงที่กระดูกในภาวะไร้น้ำหนักอย่างที่กล่าวไว้โดยกฎของวอลฟ์นั่นทำให้ออสซิโอคลาสต์ทำงานมากกว่าออสซิโอบลาสต์เป็นผลให้เกิดการเสียมวลกระดูกและความแข็งแรงเมื่อกระดูกหักร่างกายของคุณมีความสามารถที่น่าทึ่งในการสร้างกระดูกที่ได้รับบาดเจ็บอย่างกับการหักนั้นไม่เคยเกิดขึ้นบางกรณีเช่นการกำจัดมะเร็งอุบัติเหตุร้ายแรงและความผิดปกติทางพันธุกรรมเกินกว่าความสามารถในการซ่อมแซมของร่างกายการแก้ปัญหาในอดีตรวมถึงการเติมรูโหว่ด้วยวัสดุเช่นเหล็กกระดูกสัตว์หรือชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์แต่ไม่มีวิธีการใดเหล่านี้ที่เหมาะสมเพราะพวกมันทำให้เกิดการติดเชื้อได้หรืออาจถูกปฏิเสธโดยระบบภูมิคุ้มกันและพวกมันไม่สามารถทำหน้าที่อย่างกระดูกที่สมบูรณ์แข็งแรงได้การแก้ปัญหาในอุดมคติคือการสร้างกระดูกที่ทำจากเซลล์กระดูกของผู้ป่วยเองที่ถูกทำให้พอดีกันกับรูปร่างของรูและนั่นเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะทำในตอนนี้มันเป็นดังนี้ประการแรกหมอสกัดสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันของคนไข้และทำ CT สแกนเพื่อกำหนดขนาดกว้างยาวหนาของกระดูกที่หายไปให้ชัดเจนจากนั้นพวกเขาทำแบบจำลองของรูที่มีขนาดแม่นยำด้วยเครื่องพิมพ์3มิติหรือโดยการเจียกระดูกวัวที่เอาเซลล์ออกแล้วกระดูกเหล่านั้นถูกนำเซลล์ออกไปหมดเหลือไว้แต่โครงร่างแร่ลักษณะคล้ายฟองน้ำจากนั้นพวกเขาจะเติมสเต็มเซลล์ของผู้ป่วยลงไปในโครงร่างและนำมันใส่เข้าไปในถังชีวปฏิกรณ์อุปกรณ์ที่จะกระตุ้นสภาวะทั้งหมดที่พบได้ในร่างกายอุณหภูมิความชื้นความเป็นกรดและองค์ประกอบสารอาหารทั้งหมดนี้ต้องพอเหมาะพอดีสำหรับการเจริญของสเต็มเซลล์ไปเป็นออสติโอบลาสต์และเซลล์อื่นๆรวมตัวกันในโครงแร่และปรับโครงสร้างมันด้วยเนื้อเยื่อมีชีวิตแต่มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปจำกฎของวอลฟ์ได้หรือไม่กระดูกสังเคราะห์ต้องการที่จะได้รับแรงกดจริงๆมิฉะนั้นมันจะอ่อนแอและเปราะฉะนั้นทั้งชีวปฏิกรณ์จะปั๊มของเหลวไปรอบๆกระดูกอย่างต่อเนื่องและความดันจะบอกออสซิโอบลาสต์ให้เพิ่มความหนาแน่นกระดูกนำทุกอย่างนี้รวมกันและภายใน3 สัปดาห์กระดูกที่ตอนนี้มีชีวิตก็พร้อมที่จะออกจากถังชีวปฏิกรณ์และปลูกถ่ายลงในร่างกายผู้ป่วยในขณะที่มันยังไม่เป็นที่แน่นอนว่าวิธีการนี้จะใช้ได้ผลกับมนุษย์กระดูกที่สร้างขึ้นในห้องทดลองได้ถูกปลูกถ่ายในหมูเป็นผลสำเร็จและในสัตว์อื่นๆก็เช่นกันและการทดลองในมนุษย์อาจเริ่มขึ้นในปีค.ศ. 2016คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ